بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة إلى والصلاة والحمد لله صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى أرواح مشايخنا وإلى أرواح الكساء، وأن الله يعلي درجاتهم في الذكر ويكثر من مثوباتهم ويضاعف حسناتهم ويحفظنا بجاههم وينفعنا بهم ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفاياتهم في الدين والدنيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال المصنف الشيخ رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته في الدارين آمين. اللهم لا فهما إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فارده إلينا عند حاجتنا إليه ولا تستنسنا يا رب العالمين. اللهم فهمنا وفهم طلابنا. اللهم علمنا وعلم طلابنا برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلال على الخير ابتغاء وجه الله مرضات وقرب وثواب سبحانه وتعالى. Haditsที่20 وعن أبي سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال bersabda ia Nabi. ท่านนบีสะอีดได้รายงานว่าแท้ที่จริงแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวว่ากานะฟีมันกานะกับละกุมฟีมันไอฟีชะนิมันครั้งหนึ่งนั้นนบีได้กล่าวถึงเรื่องราวของบุคคลซึ่งที่ว่าอยู่ก่อนจากสุชาติRajulun ada seorang lelaki wa mi syaikhun qatala yang telah bunuhlah ia ar-rajul tis'atan wa tis'ina nafsan ในยุคสมัยก่อนจากสู่เจ้าเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งที่ว่าเขานั้นได้ทำการฆ่าคนมาถึง99คนด้วยกันฟาซาอะลามากอบรตายอละia ar-rajulแล้วนักชายคนนั้นเขาก็ไปถามอันa'lami ahli al-ardi daripada orang yang terlebih alim daripada ahli muka bumi หลังจากนั้นเขาก็ไปถามกับผู้ชายซึ่งที่มีความอาลิมที่สุดจากผู้ที่อาศัยอยู่บนหน้าแผ่นดินนี่แหละไปถามกับอุลามะที่มีความอาลิมที่สุดเลยอะไรบอกไอ้ฟีซาดิกันวักตีpada demikian itu waktu ในสมัยนั้นในยุคนั้นอุลามะที่เป็นเบอร์ในยุคนั้นเลยแกก็ไปถามFadulla ala rahibin maka ditunjukkan ke atas seorang rahib หลังจากนั้นชายคนนี้ก็ถูกแนะนำว่าให้ไปหารอฮิบเขาให้ไปถามแกรอฮิบรอฮิบแปลว่า orang yang beribadat บุคคลที่ทำอิบาดะห์มาเรานักบวชท่านได้บอกไอ้อาบิดนมินอุบบาดิบานิอิสราเอลก็คือนักทำอิบาดะห์จากบรรดาผู้ทำอิบาดะห์ของพวกบันิอิสราเอลนะมีคนแนะนำว่าถ้าเจ้าอยากที่จะทำมัสนะ
มัสละในการฆ่าคนมา99คนเนี่ยให้ท่านไปถามกับรอฮิบเลย เขาจะบอกได้Fa'atahu maka mendatanglah ia maka telah mendatanglah ia zalikar rajul hu akan dia akan rahib หลังจากนั้นชายผู้นี้ก็ไปหารอฮิบเดินทางไปหารอฮิบฆาตกร99ศพก็ไปหากับรอฮิบ Faqala maka bertanyalah ia zalikar rajul หลังจากนั้นชายคนดังกล่าวนี้ก็กล่าวขึ้นมาInnahu bahwasanya zalikar rajulan กล่าวว่าแท้ที่จริงแล้วตัวเขาเนี่ยกอตาละตะละบุนูละอิโยzalikar rajulu ได้เล่าให้แก่เราฟังว่าฉันเนี่ยได้ทำการฆ่ามาแล้วอดีตนั้นเคยฆ่ามาแล้วกอตาละไออันซาบีลิลอุดาวานีdaripada jalan zalim ฉันนั้นได้เคยฆ่ามาแล้วติสอาตาวะติสอีนะนัฟซัน99ศพ99คนฉันนั้นได้เคยฆ่ามาบนหนทางที่ว่าซอลิมหมายความว่า99คนเขาไม่ได้ผิดอะไรกับฉันเขาไม่เคยมาทำอะไรกับฉันเขาไม่เคยมาฆ่าฉันเขาไม่เคยมาฆ่าญาติฉันแต่ฉันก็ไปฆ่าเขาถึง99คนมาแล้วบนหนทางการซอลิมFahallahu maka adakah bagi dzalika rajuli min taubatin daripada taubat ดังนั้นฉันจะตอบัตตัวได้ไหมหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะรับในการตอบัตของฉันเนี่ยทั้งที่ว่าฉันเคยฆ่าคนมา99คนแล้วฉันจะตอบัตได้ไหมอัลเลาะห์ตะอาลาจะรับการตอบัตของฉันไหมถามกับเราFaqala maka berkatalah ia maka jawablah ia ya rahib la ai la taubatan lahu รอฮิบก็กล่าวแก่ชายคนดังกล่าวว่าแน่นอนอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับการตอบัตของเจ้าลาเตาบัตเราไม่มีการตอบัตในแก่เจ้าเนี่ยคำว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับเลยฆ่ามาตั้ง99คนอัลเลาะห์ตะอาลาจะรับได้อย่างไรฉะนั้นเมื่อรอฮิบกล่าวแก่ชายผู้นี้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับการตอบัตแล้วก็มาเจ้าจะตอบัตไม่ได้อัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับเพราะเจ้านั้นคดีมันร้ายแรงฆ่ามาถึง99คนฉะนั้นเมื่อรอฮิบกล่าวฉะนั้นตอบฉะนั้นก็ฟะกอตะละmaka telah membunuhlah ia zalikar rajul hu akan dia akan rahib และกินชายคนนั้นก็ฆ่ารอฮิบอยากตอบว่าไม่ได้นะก็ฆ่ามาเลยเมื่อชายผู้นี้ฆ่ารอฮิบก็ฟะกัมมานาบิฮิ maka menyempurnalah ia zalikar rajul bihi birrahib mi'atan akan 100ดังนั้นชายคนนี้ก็ได้ทำให้ครบถ้วนด้วยกับรอฮิบเนี่ยจำนวน100คนมาแล้วฆ่า600คนเลยฆ่าพระเจ้าเลยมาถามรอฮิบบอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาไม่รับการตอบัตก็ได้ฆ่ารอฮิบอีกคนก็ได้กลาย100คนเลย100ศพฆาตกร100ศพfaqatalahu fakammala bi mi'atan ay minal qatla จากผู้ถูกฆ่า100คนเลยข้างในบอกว่าคอลัตกุรตุบีวะฮาดะมินัรรอฮิบิดาลีลุนอะลากิลลติอิลมิรอฮิบเขาบอกว่าตรงเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับรอฮิบเนี่ยมันเป็นเครื่องหมายมันเป็นหลักฐานยืนยันว่าความรู้ของรอฮิบนี่คือน้อยนิดอะลากิลลติอิลมิรอฮิบวะอะดามิฟีตอนาติฮิรอฮิบแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความไม่ฉลาดของรอฮิบแต่ถือว่าไปตอบว่าไม่ได้เราจะไม่รับเยอะเพราะว่าเจ้าเนี่ยฆ่ามา99คนเนี่ยอันนี้เป็นการแสดงออกถึงความไม่ฉลาดของรอฮิบ
ให้สุลัมยัสิบวัจหุนฟัตยาโดยที่ว่ามันไม่ตรงกับหนทางของการฟัตวาหนทางของการฟัตวาของเราเนี่ยคือมันไม่ตรงกับความจริงความจริงแล้วเมื่อถ้าไปทุนไหนถึงแม้ว่าความผิดของเราจะมากถึงการฆ่าคน99 ศพอัลลอฮฺตรัสให้ทุนให้ได้มากกว่านั้นอัลลอฮฺตรัสให้ได้แต่ขอให้เราตระตัวแสดงว่าเราที่ตอบว่าไม่ได้นี่คือเป็นความไม่ฉลาดฟัตวาผิดวะลาซาลกะตอรีกะตะฮารุซีแล้วก็รอฮิบนั้นเขาไม่ได้เดินบนทางแห่งความปลอดภัยฟีนัฟซีในตัวของเขามิมมันซอราหูอันกอดลูซุ่มมากำมาเดียหลังจากนั้นหลังจากที่ว่าชายผู้ที่ได้ฆ่ารอฮิบเสร็จแล้วซุ่มมาซาละTayo lah iyo yakni pada kali yang kedua dari kalau dulu หลังจากนั้นชายผู้นี้ก็ชายคนดังกล่าวนี้ก็ไปถามเป็นครั้งที่ 2ถามอันa'lami ahli al-ardi daripada orang yang terlebih alim daripada ahli muka bumi ไปถามหาบุคคลที่มีความอาลิมที่สุดบนหน้าแผ่นดินในสมัยนั้นก็ไปหาคนที่อาลิมคนอื่นในเมื่อว่าเราให้ตอบว่าไม่ได้แกก็ไปหาคนอื่นเราไปหาตัวคูณอื่นตัวคูณทำไม่ได้ตัวคูณบอกไม่ได้ก็ไปหาคนอื่นเผื่อว่าจะมีคนอาลิมที่บอกว่าได้ตอบได้Fadulla ala rajulin alimin maka ditunjukkan ke atas seorang lelaki yang alim หลังจากนั้นก็มีคนแนะนำให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยฆาตกร100 ศพเนี่ยไปหากับผู้ชายที่อาลิมคนมาเราไปหาตัวครูคนFaqala maka telah tayo la iyo zalika rajul หลังจากนั้นชายคนนี้ก็ไปถามกับคนอาลิมนั้นถามว่าอินนะฮูกอตะละบาวะซอยซาลิการรจุลากอตะละบุนุละiyo telah bunuh la iyo ya zalika rajul mi'ata nafsin akan 100 orangไปถามว่าแท้ที่จริงแล้วตัวมันเนี่ยได้ทำการฆ่ามาแล้ว100 ศพเคยฆ่ามาแล้วอดีตนั้นเคยฆ่ามาแล้ว100 ศพfahal lahu min taubatin maka adakah bagi dzalika rajuli min taubatin dari para taubatin ai taubatin maqbulatin lah ai taubatin maqbulatin ดังนั้นฉันนั้นจะตอบัตได้ไหมหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลาจะรับการตอบัตของฉันไหมถามคนนั้นfaqala maka berkata la iya maka jawab la iya rajulun alimunคนอาลิมนั้นก็กล่าวว่าก็ตอบว่าได้ไม่เขาไม่ได้ตอบไม่ได้ถึงแม้ว่าเจ้าจะฆ่ามา100 ศพแล้วก็ตอบไม่ได้ข้างในบอกว่าฟะฮัลลาฮูมินตาวบะตินไอมักบูละตินอิสติฟฮามุนอินการิยุนไอยุชัยอินฟะกอละนาติกอนบิลฮักกิเขาก็พูดตามความเป็นจริงวัสวะมูจีบันอานิสุอานีเป็นการตอบจากคำถามมูกิรอนอีกทั้งเป็นการปฏิเสธอาลาไมยันฟีฮาอันนูอีกทั้งเป็นการปฏิเสธบนผู้ที่ยันฟีฮาบนผู้ที่ตอบบนผู้ที่ตอบไมยันฟีฮาmereka yang menafi la iya yang manha akan dia akan taubat anhu anil rajuli แล้วก็เป็นการปฏิเสธบนผู้ที่ว่าบนผู้ที่ปฏิเสธการตอบวัดจากชายคนดังกล่าวหมายความว่าเป็นการปฏิเสธกับการตอบของอุลามะคนก่อนว่าอุลามะคนก่อนที่บอกว่ารอฮิบที่บอกว่าตอบรับไม่ได้มุตตะไม่รับนะก็คือว่าชายคนอาลิมคนนี้ต้องการจะปฏิเสธคำฟัตวาของรอฮิบนะว่าอะไรว่าตอบไม่ถูกตอบไม่ถูกน้ำได้
ใครล่ะที่จะว่าไม่ได้นะว่าไม่ยาฮูลุบัยนะฮูวะบัยนัตเตาบะตินะคนอ่านนี้บอกว่าว่าไม่ยาฮูลุบัยนะฮูdan barang siapa yahulu ayyamna'u yang menerahlah ia man bainahu baina zalika rajuli wa baina taubati dan di antara taubat ใครล่ะนะที่จะมาขวางกั้นระหว่างเจ้ากับระหว่างการเตาบัตนะใครที่จะไปขวางกั้นนะระหว่างเขาและก็ระหว่างการเตาบัตนะหมายความว่าไม่มีสิ่งใดที่จะมาขวางกั้นใครบอกayu syai'in apa sesuatu nah yaqulu maka yakni tidak ada sesuatu lah dua tidak ada sesiapa yang menerah ไม่มีผู้ใดที่จะมาขวางกั้นระหว่างเจ้ากับระหว่างการเตาบัตหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลานะการเตาบัตนะไม่มีใครที่จะมากีดขวางการเตาบัตหรอกหมายความว่าอัลเลาะห์ตะอาลารับการเตาบัตนะให้เจ้าเตาบัตก็แล้วกันฉะนั้นเมื่อคนอาลีผู้นี้ตอบที่นี้ก็อินตอลิกนะอินตอลิกนะคนอาลีนี้ก็ใช้แก่คาตากรร้อยศพนี้ว่าอินตอลิกนะ pergi olehmu nah kata Rasulul Alim nah pergi olehmu เจ้าจงไปนะโอ้ผู้ที่ฆ่าคนมาร้อยศพนะเจ้าจงไปila ardi kaza wa kaza kepada bumi demikian kaza ni kinayatun daripada nama bumi lah เจ้าจงไปแล้วนะไปยังแผ่นดินตอนนั้นอันนี้คนทางการตอบัตนะคนทางการตอบัตคนใดนี้ก็ใช้ให้ใช้คนดังกล่าวที่ฆ่าคนมาร้อยศพเนี่ยไปยังแผ่นดินดังกล่าวไปยังแผ่นดินนั้นفإن بها أناسا يعبدون الله تعالى فإن maka kerana bahwasanya biha bi ardi kaza wa kaza เหตุผลที่ว่าคนอาเลมเนี่ยใช้ให้ผู้ชายที่ฆ่าคนมาไปยังแผ่นดินนั้นก็เพราะว่าฟาอินนาบิฮะเพราะว่าแท้ที่จริงมีอยู่ที่แผ่นดินนู้นนะมีอะไรอุนาสันada beberapa manusia มีคนหลายๆคนด้วยกันนะya'budunallaha yang buat ibadat mereka itu akan Allah Ta'ala นะซึ่งที่พวกเขานั้นอิบาดัตต่อ Allah Ta'ala นะหมายความว่านะเจ้าจงไปยังหมู่บ้านนั้นนะเพราะหมู่บ้านนั้นมีคนดีๆนะมีคนที่เขาอิบาดัตต่อ Allah Ta'ala เป็นแผ่นดินที่ว่าดีนะเจ้าจงไปอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะกำปงนั้นนะเพราะว่ากำปงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นกำปงที่ว่ามีแต่คนอิบาดัตต่อ Allah Ta'ala เจ้าจงไปนะอย่าอยู่ที่บ้านของเจ้าแผ่นดินที่เจ้าอยู่มาเมื่อก่อนอย่าอยู่เลยเพราะว่าตรงนี้เจ้าเคยทำความผิดมาแล้วเคยทำชั่วมาแล้วเจ้าจะอพยพไปอยู่อย่างแผ่นดินนู้นพอแผ่นดินนู้นมีผู้คนที่ทำอิบาดัตต่อ Allah Ta'ala แล้วก็ฟะบุดมาขอบดอิบาดัตolehmu Allah akan Allah Ta'ala fa'budillaha ma'ahum nah lagi-lagiก็เจ้าจงทำอิบาดัตต่อ Allah Ta'ala ma'ahum serta mereka itu พร้อมพวกเขานั้น ma'ahum ma'an nasi ma'au nas หลังจากนั้นเจ้าจงทำอิบาดัตพร้อมกับกลุ่มชนร่วมมนุษย์หรือว่าคนที่อาศัยอยู่ที่แผ่นดินนู้นนะแล้วก็วลาตัรญิ์ dan jangan engkau kembali และท่านอย่ากลับมาila ardika kepada bumi engkau ท่านอย่ากลับมายังแผ่นดินที่ท่านเคยทำชั่วอย่ากลับมาให้อพยพไปอยู่แผ่นดินนู้นแหละไปอยู่หมู่บ้านนู้นแหละวลาตัรญิ์ ila ardika ay allati kunta biha zamanan isyani แผ่นดินซึ่งที่ว่าเจ้านั้นเคยอยู่ในตอนที่เจ้าทำชั่วตอนที่เจ้าฆ่าคนมา99ศพหรือว่า100ศพนะเนี่ยอยู่แล้วนะฟาอินนาฮาอันนี้อิลักตุอาลากระเจทำไมล่ะเจ้าอยากกลับมายังแผ่นดินที่เจ้าเคยทำชั่วล่ะฟาอินนาฮามาก็กรณาบัวซอยอารุดอกาเพราะว่าแท้จริงแล้วแผ่นดินของเจ้าที่เจ้าเคยอยู่นะอารุดูซาเอลนะเยอะละบูมิยังจัดเป็นแผ่นดินที่ชั่วแผ่นดินที่ว่าเจ้าเคยทำชั่ว
ฉะนั้นเมื่อคนอาลีมิแนะนำเช่นนี้ก็ชายคนนักล่าวก็ฟันตอละโกมาโกtelah pergi lah ia zalika rajulu at-taibu nah zalika rajulu at-taibu หลังจากนั้นชายคนนักล่าวผู้เจ้าวัดนั้นเขาก็เดินไปเขาก็เดินทางออกไปเดินจากแผ่นดินที่ว่าเคยทำความชั่วหลังจากที่ว่าได้รับคำแนะนำจากคนอาลีมแกก็เดินทางออกไปhatta idza nasafat tariq hingga apabila nasafa di tengah nasafat tariq di tengah jalan apabila di tengah la telah tengah la ia at-taibu wa zalika rajul at-taibu at-tariq akan jalan จนกระทั่งว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยผู้ทำการต่อบัตรเนี่ยเขาเดินไปได้ครึ่งทางอีดานัสฟัตตอรีก็เดินไปถึงครึ่งทางหมายความว่านับจากแผ่นดินที่ตัวเองเคยทำความชั่วไปยังแผ่นดินที่ว่าคนอาลีมแนะนำให้ไปตรงนั้นมันได้ครึ่งทางพอดีเดินไม่ได้ครึ่งทางพอดีเดินสมมติเราเดินมาได้100 กิโลเลยแล้วก็นับจากตรงนั้นไปจะถึงหมู่บ้านที่ว่าคนอาลีมไปได้100 กิโลแล้ววันนี้มาได้ครึ่งทางAtahu telah datang akan dia akan zalika rajula at-taibah ke al-mautu oleh kematian ก็ปรากฏว่าความตายนั้นได้มาประสบกับชายคนดังกล่าวผู้เจ้าวัดเดินมาได้ครึ่งทางก็พบกับความตายบาลาอายันถึงมาพอดียังไม่ถึงไปยังแผ่นดินที่ว่าคนอาลีมแนะนำให้ปล่อยเดินมาได้ครึ่งทางก็ตายซะก่อนบาลาตายซะก่อนแต่ว่าในใจนั้นตอบัตแล้วในใจนั้นตั้งใจเราตอบัตแล้วว่าหลังจากนี้ไปจะไม่ทำการฆ่าคนต่อไปก็ออกเดินทางจากบ้านไปสุดท้ายเดินมาได้ครึ่งทางก็พบความตายฉะนั้นเมื่อความตายมาประสบกับชายคนดังกล่าวผู้ตอบัตฟักตาสมัตฟีมาโกบาลมันตอฟีดาริกรจุลิอัตตาอิมีfihi ay fi sya'nihi malaikatur rahmati oleh malaikat rahmat wa malaikatun azabi dan malaikat azab และนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันในเรื่องราวของชายคนดังกล่าวผู้ทำการถวายใครโต้เถียงล่ะมาลาอิกะตุรเราะห์มัตโต้เถียงกับวะมาลาอิกะตุนอาซาบกับมาลาอิกะตุอาซาบหมายความว่ามาลาอิกะตุเราะห์มัตก็ต้องการที่จะเอาชายคนนี้เข้าสวรรค์มาลาอิกะตุอาซาบก็ต้องการที่จะเอาชายคนนี้ไปลงนรกมีการโต้เถียงเกิดขึ้นข้างในบอกว่าقال القرطبي هذا نص صحيح في أن الله تعالى อิหม่ามกุรตุบีได้กล่าวว่าตรงนี้เป็นการนัสอย่างชัดเจนเลยว่าเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยว่าفي أن الله تعالى ว่าแท้จริงแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยอัตตอละmemperlihat la ya Allah malaikat rahmat malaikat rahmati อัลเลาะห์ตะอาลานั้นได้เปิดให้เห็นกับมาลาอิกะตุเราะห์มัตอาลามาฟีกอนบีกอนบิรรจุลีบนสิ่งที่อยู่ในหัวใจของชายคนดังกล่าวผู้ทำการตอบัตมินซิฮะติกอสติฮีอิลาตอบัติจากการเจตนาที่ชัดเจนไปยังการตอบัตหมายความว่าชายคนนี้เขาตอบัตเขาตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วตั้งใจอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็เราเขาทำการตอบัตเอาเราแต่เปิดให้มันก็เรามัดเห็นโดยนี้ว่าเรามัดจึงเย่กับนักการศึกษาที่จะพาเขาเข้าสู่สวรรค์ของเราได้wa hirsihi dan halaboyo ar-rajuli alaiha ala taubat และอัลเลาะห์ตะอาลาเปิดให้มันก็เรามัดเห็นถึงความละโมบของชายคนดังกล่าวบนการตอบัตว่าเขามีความละโมบต้องการที่ตอบัตwa anna zalika dan bahwasanya demikian itu zalika ma fi qalbihi และสิ่งดังกล่าว
สิ่งดังกล่าวก็คือสิ่งที่ว่าอยู่ในหัวใจของชายคนดังกล่าวที่ต้องการต่อว่านี่นะคอฟี่เยอะนะเป็นสิ่งที่ซึมซ่อนนะเป็นสิ่งที่ไม่เห็นเป็นสิ่งที่ไม่รู้มาลากะติอาซาบนมาลากะอาซามาลากะอาซาไม่รู้ถึงสิ่งที่อยู่ในใจของชายคนนี้นะชายคนที่ตบัดนะว่าเขามีความละโมบในการตบัดสักการนะมาลากะอาซาไม่รู้hatta akhbar anha จนกระทั่งว่าท่านนบีนั้นได้บอกอันฮาอันมาลากะติอาซานะบิกาลีกาลูนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า qalat มาลาอิกะตุนอาซานะจนกระทั่งนบีได้เล่าให้ฟังถึงนะสภาพการของมาลากะติอาซาโดยคำพูดของนบีที่ว่า faqalat มาลาอิกะตุรเราะห์มะติหลังจากนั้นมาลาอิกะตุรเราะห์มะตก็กล่าวว่านบีได้เล่าให้ฟังว่าJa'a telah datang Zalikar rajulu Ta'iban hala kauni ta'iban ชายคนดังกล่าวเนี่ยเขาได้ถึงมาในสภาพการที่ว่าเขาได้ตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลามุกบิลันlagi berhadapan lagi berhadap อีกทั้งเขานั้นได้ผินบิzalikar rajuli at-ta'ibin ila Allah ta'ala กับพระอัลเลาะห์ตะอาลาชายคนดังกล่าวนั้นเขาได้ตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาและเขานั้นได้ผินหัวใจไปยังอัลเลาะห์ตะอาลานี่หมายความว่ามากล่าวแก่มากะอาซาโต้เถียงกันชายคนนี้เขาได้ตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วและเขานั้นก็ได้ผินด้วยกับหัวใจไปยังอัลเลาะห์ตะอาลาแล้วเขาเนี่ยเกียรติตอบัตแล้วเขามีความจริงใจในการตอบัตแล้วฉันจะเอาเขาไปสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาmalaikat azabเขาบอกว่าwa qalat malaikatul azabi dan telah berkata oleh malaikat azab malaikat azab ก็กล่าวกล่าวตรงนี้คือกล่าวเป็นการโต้เถียงกับmalaikatเราะห์มัตกล่าวว่าอินนาrajulan lam ya'mal khairan qattu tidak beramal la ya ar-rajul khairan akan kebajikan qattu sama sekaliแท้ที่จริงแล้วชายคนเนี้ยเขานั้นยังไม่ได้กระทำความดีแม้แต่นิดเลยจริงแหละว่าเขาตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาตามเจ้าว่าอุมกะเราะมัตแต่ว่าชายคนเนี้ยเขายังไม่ได้ทำความดีอะไรเลยหลังจากที่เขาตอบัตแล้วเนี่ยฉะนั้นฉันจะเอาเขาไปลงนรกของอัลเลาะห์ตะอาลาเลยมันก็แยกถ้าเราก็ไอ้พวกนั้นจะไปวัดไอ้พวกนั้นจะไปมัสยิดคนแก่บอกเอ้ยมันเข้าแขกมาแล้วฉันจะไปมัสยิดจะไปอาบน้ำกันพาไปละหมาดไอ้พวกตัวจ่าบอกเอ้ยไม่ได้มันเคยเป็นพุทธมาก่อนเอาเนี่ยมันเผาเย่มันโหดขึ้นอันนี้หมายการแยกกันธรรมดาก็ตัวครูแยกกับตัวจ่าตัวครูบอกจะไปมัสยิดตัวจ่าไว้เอาไปวัดเผาตัวเด่นfa'atahum maka telah datang akan mereka itu malaikat rahmah wa malaikat azab tolong wakilไม่รู้ระหว่างmalaikat rahmatกับmalaikat azab danนั้นก็เลยถึงมายังmalaikat rahmat และmalaikat azab malakun oleh satu malaikatอีกคนหนึ่งมากรรมการมาแล้วfi surati adamiyyin pada rupa manusia malaikatคนนี้ผู้ที่เป็นกรรมการนี่นะมาในรูปของมนุษย์อย่าลืมนะว่าmalaikatเขาแปลงร่างได้ท่านบอกว่าsuwira bi surati ikhfa'an 'anil malaikatiมาในรูปของมนุษย์Faja'aluhu maka meletak mereka itu dan merekaทั้ง3ท่านนี่ก็ได้ทำการแต่งตั้งakan dia akan malakin กับmalaikatที่ว่ามาในรูปของมนุษย์แต่งตั้งbainahum di antara mereka ituระหว่างพวกเขาmeletak jadi hakim แต่งตั้งให้ผู้ตัดสินว่าจะพาชายคนนี้ไปไหนดีmakaเราบอกว่าจะพาไปสวรรค์makaเราจะพาไปนรกตัดสินกันไม่ได้ก็เลยแต่งตั้งให้มากัดที่หมายคนมาลูกของลูกเนี่ยให้เขาเป็นคนตัดสินว่าจะเอายังไงดีกับชายคนนี้
ชายคนตาวัดว่าจะให้ใครดีฟาจาลูฮุไบนะฮุไอฮะกามันไบนะฮุlahแต่งตั้งให้เป็นผู้ตัดสินฟะกอละmaka berkatalah ia malakun fi surati adamiyyin ดังนั้นมาคัดที่มาลูกของมนุษย์นี่ก็กล่าวว่ากล่าวในการตัดสินนั่นแหละกีสูada mana kisu suka olehmu ma bainan ardaini perjalanan di antara dua bumi พวกท่านทั้งหลายจงทำการวัดเลยระยะทางที่อยู่ระหว่างสองแผ่นดินเนี่ยอัลดอยท่านบอกว่าไออัลลตีขรยามินาไออัลอาบิลลตีขรยามินาแผ่นดินซึ่งที่ว่าชายคนเนี้ยเขาได้เดินออกมาจากแผ่นดินนั้นวัลลตีไอวัลอาบิลลตีซาฮาบะอิไลฮาและแผ่นดินที่เขาจะเดินต่อที่เขาจะเดินไปหมู่บ้านที่เขาจะไปทำอิบาดัตหมู่บ้านที่เขาตั้งใจว่าเขาจะต่อวัดตัวแล้วเขาจะไปทำอิบาดัตที่หมู่บ้านนั้นจะจุดวัดระหว่างสองแผ่นดินนี้แผ่นดินที่เขาจากมาแผ่นดินที่เขาเคยทำชั่วกับแผ่นดินที่เขาจะไปอยู่เพื่อที่จะอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาต่อวัดตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาจะจุดวัดระยะทางที่อยู่ระหว่างสองแผ่นดินนี้ฟาอิลาอัยยะติฮิมาmaka kepada yang mana daripada kedua arba ini ดังนั้นแผ่นดินไหนล่ะจากสองแผ่นดินนะแผ่นดินที่เขาจากมาหรือว่าแผ่นดินที่เขากำลังจะเดินไปกำลังจะไปอยู่แผ่นดินไหนระหว่างสองแผ่นดินนั้นKana adalah ia ar-rajulu adana terlebih hampirแผ่นดินไหนจากสองแผ่นดินเนี่ยที่ว่าชายคนเนี้ยเขาได้ใกล้ใกล้กว่าก็ระยะทางใกล้กว่าใกล้ไปยังแผ่นดินที่จากมาหรือว่าใกล้ไปยังแผ่นดินที่จะกำลังจะเดินทางไปอันไหนใกล้กว่าระยะทางอันไหนใกล้กว่าถ้าใกล้มายังแผ่นดินที่ว่าเคยทำชั่วก็แสดงว่าออกมาได้ไม่ไกลทีแต่ถ้าหากว่าใกล้ไปทางที่แผ่นดินที่ว่าจะไปอยู่จะไปต่อวัดตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็แสดงว่าออกมาได้เยอะกว่าfahuwa maka yaitu ar-rajulu at-taibu lahu li ayyihima lahu ay li dzalikan adana จงวัดดูว่าแผ่นดินไหนใกล้กว่าดังนั้นถ้าเกิดว่าแผ่นดินไหนใกล้กว่าก็fahuwa lahuดังนั้นผู้ชายคนนี้ก็ได้แก่แผ่นดินนั้นได้แก่แผ่นดินนั้นใครบอกว่าลิซาลิกะอัดนาอิลัยมินฮุมาไออันญันนะฮ์วัลอาซาบหมายความว่าถ้าหากว่าใกล้ไปยังแผ่นดินที่เขาเดินจากมาก็แสดงว่าชายคนนี้ก็ให้กับมลาอิกะฮ์อาซาบไปแต่ถ้าว่าใกล้ไปยังแผ่นดินที่ว่าเขากำลังจะเดินไปหากำลังจะไปอิบาดัตต่ออัลเลาะห์ตะอาลาก็ชายคนนี้แม้คนนี้ก็ให้กับมลาอิกะฮ์รางวัลไปวัดดูฉะนั้นเมื่อมลาอิกะฮ์คนนี้แนะนำให้ทำเช่นนั้นก็ฟะกอซูมาก็suka mereka itu as-salasah al-malaikatu salasah และก็merekaทั้งสามท่านนี้ก็ทำการวัดกันวัดว่าแผ่นดินไหนใกล้กว่าfawajaduhu maka mendapat oleh mereka itu salah satu malaikat akan ar-rajula at-taibanหลังจากนั้นmalaikatทั้งสามท่านนี้ก็พบว่าชายคนตะวัดเนี่ยadana ilal ardillati arada kepada bumi yang menghendaki la ia ar-rajulu at-taibun allati arada yakni arada ayazhaba ilaiha หลังจากนั้นก็พบว่าชายคนตะวัดเนี่ยเขาใกล้ไปยังแผ่นดินที่เขาต้องการจะไป
เขาใกล้ไปยังแผ่นดินที่เขาต้องการจะทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ตะอาลาใกล้ไปทางนี้แสดงว่าออกจากบ้านมาได้ไกลกว่าฉะนั้นเมื่อวัดแล้วว่าชายคนนี้ใกล้ไปยังแผ่นดินที่เขาจะไปก็ฟากอบะทูmaka memegang memegang hu akan dia akan ar-rajul at-taiba malaikatur rahmah oleh malaikat rahmat หลังจากนั้นmalaikat rahmatนี่ก็จับเอาชายคนตอรักนี้ไปมาเราพาไปสวรรค์ของอัลเลาะห์ตะอาลาข้างในบอกว่าลิกาวนิตาอิบอักรบุอิลัลอัรดิศศอลาฮีเพราะว่าชายคนตอวัดเขาใกล้ไปยังแผ่นดินที่ดีหะดีษนี้ก็ต้องการบอกว่าถ้าว่าเราตั้งใจในการตอวัดตัวต่ออัลเลาะห์ตะอาลาอัลเลาะห์ตะอาลาก็อภัยโทษกันต่อมุตตะฟะกุนอะลัยฮะซาฮะดิษมุตตะฟะกุนอะลัยวะฟีริวายะตินฟิศศอฮีฮوفي riwayat fi sahih dan sampai pada satu riwayat di dalam riwayat yang sahihและได้มีปรากฏในริวายะที่ซอฮีฮ์ว่าfakana maka adalah ia at-taibun ila al-qaryati salihati aqrabah ได้มีปรากฏว่าผู้ชายคนเตาบัดเนี่ยไปยังกำปงไปยังหมู่บ้านที่ดีอักรอบะ terlebih hampir lah ia เขานั้นใกล้ไปยังแผ่นดินที่ว่าดีนั้นบิชิบเรนdengan senjakanคืบเดียวเองหมายความว่าใกล้ไปยังแผ่นดินที่ต้องการจะไปใกล้ไปแค่คืบเดียวไม่ได้เยอะที่คืบเดียววัดกันแล้วระหว่างแผ่นดินที่จัดมากับแผ่นดินที่จะไปห่างกันแค่คืบเดียวเองใกล้ไปยังแผ่นดินที่จะไปนี่แค่คืบเดียวเองFaju'ila maka dijadikan akan dia akan arrajul at-taibun min ahliya setengah daripada ahli al-qaryatis salihah หลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาก็ทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งจากอาลีส่วนหนึ่งจากคนที่อยู่ในแผ่นดินที่ดีที่จะบอกถึงความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาชนะแค่คืบเดียวwa fi riwayatin fi sahih fa'auha Allahu ta'ala maqam wahyi maqam isyarat oleh Allah Taala ila hadhihi qaryah หลังจากนั้นอัลเลาะห์ตะอาลาได้อิชาระไปยังแผ่นดินนี้อันตะบะอาลีkepada bahwa jauh olehmu ya malaikat wa ila hadhihi dan kepada hadhi ay al-ardhis salahiyah anna taqarrabi bahwa hampir olehmu maka Allah Ta'alaได้บ่งชี้ไปยังมาลาอิกะฮ์ว่าให้เขานั้นพาชายคนนี้ให้ไกลไปยังแผ่นดินที่ดีนี่บอกว่าอัลเลาะห์ตะอาลาให้การช่วยเหลือกับคนที่ว่าจริงใจในการตอบัตอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้สั่งใช้มากันบอกว่าให้พาเขาไปทางแผ่นดินที่ว่าดีให้หนักทางให้ใกล้ไปทางเพื่อว่าทั้ง3คนเนี่ยจะได้ตัดสินออกมาว่าชายคนนี้คือใกล้ไปยังหมู่บ้านที่ดีนี่บอกการช่วยเหลือจากอัลเลาะห์ตะอาลากับคนที่ว่าจริงใจในการตอบัตต้องการที่ทำการตอบัตถึงแม้ว่าหลังจากที่ตอบัตแล้วยังไม่ได้ทำความดีอะไรแต่ความเมตตาของอัลเลาะห์ตะอาลาวะกอละเป็นยังไงอะไรวะกอละوقال أي الحكم wa al-hakam wa qala dan telah berkata la ia
มาลาอิกัตที่เป็นคนตัดสินนั่นแหละว่ากอละอันมาลาอิกัตุอัลฮากิมะตุและได้กล่าวมาลาอิกัตที่ว่ามาลาอิกัตที่ว่าเป็นผู้ตัดสินนั่นแหละได้กล่าวว่ากีซูsukat olehmu potong kena congwat ma bainahuma perjalanan di antara kedua ardo iniทางขณะจงวัดกับระยะทางที่อยู่ระหว่างสองแผ่นดินfawajaduhu maka mendapat mereka itu malaikat akan berkata ila hadhihi kapal ini akraba bisyibrinหลังจากนั้นมาก็ทำการวัดกันและก็พบว่าชายคนเนี้ยชายคนตะวัดเนี่ยเข้าใกล้ไปยังแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้ก็คือแผ่นดินที่เราต้องการจะไปนั่นแหละอักรอบาบิชิดใกล้ไปขึ้นฟาฮูฟิรอลามาขอdiampunkan lahu ditayดังนั้นอัลลอฮฺตรัสว่าให้โทษให้เขาวะฟีริวายะตินfana'a bi sadrihiแต่ว่าได้มีปรากฏในเรื่องที่บอกว่าฟานาอามาคอบามุลละยออันมายิตูอันนี้ส่วนมากdari keramatนะส่วนเฉพาะกeramatแล้วก็มาพอวัดกันไปแล้วเนี่ยพอวัดกันไปแล้วเนี่ยอาจจะว่าวัดไปแล้วเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีแหละวัดไปแล้วมันได้อยู่ตรงกลางระหว่างแผ่นดินที่ว่าชาพิจิจากมากับแผ่นดินจะไปมันได้ตรงกลางพอดีเมื่อได้ตรงกลางพอดีก็ตัดสินกันไม่ลงละสุดท้ายได้ทำไงฟานะมากอบามุลละเยอันไว้ตู่มายะลุกขึ้นบิซอดรีฮีdengan dada mayat malaikat kalauขึ้นขยับไปกับหน้าอกnahwa umpama nahwa ay bainan ardillati arada ayashaba ilaiha mayatนั้นก็ลุกขึ้นแล้วก็ขยับไปกับหัวอกพอเราเลื่อนไปกับอกเนี่ยไปยังแผ่นดินที่ต้องการจะไปนั่นจนกระทั่งว่าระยะทางก็เลยใกล้ไปยังแผ่นดินที่จะไปบอกว่าตอนที่เมตรล้มตายตรงกลางพอดีเลยอยู่ตรงกลางพอดีแล้วพออยู่ตรงกลางก็เดี๋ยวมันก็ถึงจะไม่ได้ละสุดท้ายแล้วเอาจะได้ไม่กระฟื้นเอาจะให้ไม่กระฟื้นแล้วก็พลิกตัวไปยังแผ่นดินที่จะไปนี่กระมังเราที่เราเนี่ยแต่เป็นไปได้นะเรื่องราวที่ว่าเราจะถึงจะเราต้องการเป็นไปได้ทั้งหมดคือเราต้องการที่จะตอบรับการกระทำของคนอื่นและการต้องการที่จะให้ส่งสอนกับคนอื่นเราทำไม่ได้สรุปว่าคือขอให้เราจริงใจจริงจังในการตลอดอินชาอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าบาปที่เราทำมามันจะมากเท่ากับการฆ่าคนถึง100 คนถ้าเราจริงใจจริงจังในการตลอดอินชาอัลลอฮ์เราจะได้รับการกระทำกับชายคนนี้เขาตั้งใจอย่างเดียวเขาทำการตลอดHadits 21 wa an Abdullah bin Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu